เราจะเห็นบางค่ายแล้วกันบางบริษัทก็จะอวดยอดผู้เล่นแต่เกมที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเขาก็จะโชว์ยอดขายถูกป่ะเขาขายเกมไม่ได้เอาง่ายๆเขาขายเกมแล้วก็ยอดมันน่าเกลียดมากเช่นสมมติว่า 200,000 ก๊อปปี้มึงก็ไปโชว์ขาย 200,000 ก๊อปปี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกมพาสถูกใช้เพื่อปกปิดความเป็นจริงการดาวน์โหลดแบบแพสซีฟนับล้านครั้งไม่ได้หมายความว่าเกมของคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าวิดีโอเกมเหล่านี้มันเป็นงานศิลปะวิดีโอเกมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าถูกสร้างมาโดยคนที่ไม่ชอบคนเล่นถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกไปนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมได้ไมค์ดีๆอีก1ตัวมาจากผู้ใหญ่ใจดีจากทางเมาโนนะครับไมค์ที่ผมใช้อยู่นี้และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินได้ฟังกันคือเสียงจากไมค์เมาโน PD 300X ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นไมค์ที่เริ่มต้นได้ดีสำหรับคนที่กำลังอยากจะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็น YouTube หรือทำสตรีมมิ่งไลฟ์สตรีมเกมต่างๆนะครับราคามันย่อมเยาวมากๆผมเรียกว่ามันเป็นของดีราคาถูกแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังราคาสูงไปหน่อยพี่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ Mauno PD 200X นะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ผมเคยใช้ตอนช่วงทำช่องแรกๆมาตลอดเลยนะครับมันมีฟังก์ชันใช้งานสะดวกมากๆนะครับทาง Mauno เขามี Mauno Link นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันในการจัดมิกซ์เสียง EQ ต่างๆรวมถึงสามารถอัดเสียงในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับรวมถึงใครมีแค่โทรศัพท์มือถือนะเขามีแอปพลิเคชันก็สามารถใช้ไมค์ของ Mauno แล้วก็อัดเสียงเอาไว้ใช้งานได้เช่นกันนะครับสะดวกมากๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไมค์ Mauno ตัวนี้ PD 300X นะครับกล่องหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะคุยกันถึงเกม Sound of Midnight นะครับผมต้องบอกว่าเกมนี้มันผ่านช่วงเวลาในการขายมาประมาณ1เดือนนะครับผมซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงที่รู้ผลแล้วอะไรแล้วนะแต่ว่าผมไม่สรุปแบบนั้นละกันเพราะว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์มันเห็นตั้งแต่ต้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้แล้วก็มีความน่าเสียดายหลายๆอย่างผมบอกงี้ละกันกับตัวเกมนี้ซึ่งจริงๆมันน่าจะมีโอกาสที่จะทำอะไรได้ดีขึ้นจากไอเดียที่มันเกิดขึ้นนะแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่ามันประสบความล้มเหลวอีก1เกมนะครับองค์ประกอบมันก็จะมีอะไรต่างๆมากมายผมต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนคือ Sound of Midnight เนี่ยวันที่มันเปิดตัวต้องบอกว่ามันค่อนข้างฮือฮานะครับผมแล้วก็เรียกว่ามีกระแสน่าสนใจพอสมควรนะครับด้วยการที่เขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสไตล์พื้นบ้านโกธิกในทางใต้อะนะแล้วก็มันมีเรื่องเล่านิทานแบบความโกธิกอะมันก็จะมีความเวทมนต์นิทานที่มันมีความกลิ่นแบบแฟนตาซีมีสัตว์ประหลาดคุณจะเห็นในตัวอย่างที่มันจะมีแบบสัตว์ประหลาดต่างๆมีจระเข้ตัวยักษ์อะไรเงี้ยซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเสน่ห์นะผมเห็นผมยังรู้สึกชอบเลยนะว่าสไตล์ไอเดียเขาดีว่ะในการเล่าแบบนี้แต่ว่าแน่นอนมันก็จะไม่ใช่เรื่องดีเรื่องเดียวในตัวเกมที่มันล้มเหลวการที่เกมหนึ่งมันล้มเหลวมันก็จะต้องมีหลายองค์ประกอบนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า Sound of Midnight มันไม่ใช่อะไรที่แย่ไปซะหมดแต่เอาเป็นว่าองค์รวมมันก็อาจจะยังไม่ผ่านการที่มันจะเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ1เดือนหลังจากที่เปิดตัวจำนวนผู้เล่น Sound of Midnight กับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปอย่างมากนั่นคือแทบไม่มีใครเล่นเกมนี้เลยนะครับเหมือนเท่าที่ผมเปิดดูย้อนล่าสุดนะจะอยู่แค่หลักแบบ100-200 คนที่เล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่แน่ว่าวันธรรมดาอาจจะตกไปหลักหน่วยหรือเปล่าด้วยซึ่งโอเคหลักหน่วยหลักร้อยก็ถือซะว่าเราเข้าใจตรงกันนะว่าก็คือไม่มีคนเล่นไม่ต่างกันมากนะครับผลลัพธ์แทบไม่ต่างกันเลยนะสำหรับแง่ของการทำธุรกิจเกมนะครับวันที่มันเคยพีคสูงสุดนะพีคสูงสุดมันอยู่ที่ 1,438 คนเท่านั้นเองนะครับแล้วปัจจุบันก็อยู่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกประมาณ 200-300 คนแต่ประเด็นก็คือมันมีเรื่องของ Xbox Pass นะครับเพื่อนๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่บางเจ้าคุณสังเกตไหมเขาก็เอาเรื่อง Xbox Pass เนี่ยมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่การันตีอย่างหนึ่งในการที่มีไม่มีก็ประสบสำเร็จได้ใช่ไหมแต่คุณเห็นยอดที่มันตกหวบประมาณนี้นะทุกคนก็จะรู้ผลอยู่แล้วใช่ไหมตามที่ผมบอกเล่าไปเนี่ยแต่คุณฟังตรงนี้ดีๆนะอย่างไรก็ตาม Microsoft และสื่อเกมบางแห่งยังคงมองว่าเกมนี้ประสบความสำเร็จก็เพราะว่ามียอดดาวน์โหลดถึง1ล้านครั้งบนเกม Pass อันนี้มันเป็นปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นนะทุกคนเล่นมีมช่องผมก็เล่นมีมแล้วก็ผมก็เอาไปโพสต์ในFacebook ช่องผมมี Facebook Fanpage นะเพื่อนๆถ้าใครอยากจะเข้ามาติดตามก็ได้ชื่อเหมือนกันกับช่องของ YouTube เลยนะครับผมซึ่งมีมที่ฮิตมากก็คือเรื่องของการที่อวดยอดผู้เล่น
เราจะเห็นบางค่ายแล้วกันบางบริษัทบางเกมเนี่ยก็จะอวดยอดผู้เล่นแต่เกมที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเขาก็จะโชว์ยอดขายถูกป่ะมันต่างกันมากหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ต่างนะแต่จริงๆคือในแง่ของการที่อาจจะสร้างกระแสหรือจะสร้างเขาเรียกว่า Data ของการเจริญเติบโตในการที่โชว์ยอดผู้เล่นเนี่ยเขาก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มียอดอื่นให้โชว์แต่คนที่โชว์ยอดขายความหมายคือมันคือความสำเร็จที่กระโดดไปอีกขั้นหนึ่งสมมติว่ายอดขาย10ล้านชุดเนี่ยยอดผู้เล่นมันอาจจะ20-30 Composition Game Studio ผู้สร้าง Sound of Midnight ยกย่องความสำเร็จดังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ โดยระบุว่ามีผู้เล่นถึง1ล้านคนและตัวเลขดังกล่าวถือเป็นการเข้าใจผิด Game Pass ช่วยให้ทุกคนที่สมัครสมาชิกใช้บริการสามารถทดลองเล่นเกมได้โดยไม่มีความเสี่ยงผู้เล่นไม่จำเป็นต้องซื้อเกมไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบและสามารถลบเกมได้ทันทีที่ต้องการโดยสรุปตัวเลข1ล้านขึ้นอยู่กับการเปิดเผยไม่ใช่การรักษาลูกค้าไม่ใช่ความพึงพอใจแต่แน่นอนว่าไม่ใช่ความสำเร็จแบบที่ทุกคนเข้าใจแน่ๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกม Pass ถูกใช้เพื่อปกปิดความเป็นจริงเกมที่มีผลงานต่ำกว่ามาตรฐานหลายเกมถูกนำมาไว้ในบริการนี้เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมและลดความคาดหวังทางการเงินแต่ผู้เล่นและนักวิเคราะห์ที่ชาญฉลาดกำลังจับตามองเรื่องนี้การดาวน์โหลดแบบแพสซีฟนับล้านครั้งไม่ได้หมายความว่าเกมของคุณจะประสบความสำเร็จหาก Sound of Midnight เข้าถึงกลุ่มผู้เล่นได้จริงเราคงได้เห็นสตรีมบน Twitch และการวิเคราะห์บน YouTube และทฤษฎีต่างๆของแฟนๆอีกมากมายในสาธารณะคุณเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยยอดผู้เล่นอ่ะมันเป็นตัวเลขคือคุณนึกออกไหมว่าสมมติคุณเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้แล้วยอดขายมันไม่ดีอ่ะการที่คุณจะรู้สึกว่าเป็นตัวเลขที่1หลอกตัวเองหรือ2หลอกนักลงทุนหรือ3หลอกคนในครอบครัวก็คือคุณก็นับจานเอาอะไรเงี้ย มึงนึกออกปะหรือนับคนเดินผ่านหน้าร้านอะไรเงี้ยอันนี้เหี้ยกว่านับจานอีกนะแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มีคนเดินผ่านตั้ง1,000 คนหรือเอาให้มันเรียลลิสติกหน่อยก็คือมีคนเข้ามาร้าน50 คนแต่อาจจะสั่งน้ำแก้วนึงสั่งนิดสั่งหน่อยสั่งน้อยเข้าใจความหมายผมปะบางทีมันต้องคุยกันที่แฟกต์จริงๆว่ายอดของการขายมันคือเท่าไหร่เพราะบางทีบางเจ้าเนี่ยถ้าเขาร้านอาหารที่ขายดีเนี่ยเขาอาจจะมีลูกค้าแบบเพียงไม่ได้แน่นมากแต่บางคนอาจจะสั่งแบบมาทีทั้งครอบครัวและยอดแบบ stable มากๆคือนิ่งแล้วก็จับต้องได้เพราะฉะนั้นในการขายเกมเนี่ยเราพูดกันที่ยอดขายเป็นหลักเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่ขายเกมเอายอดผู้เล่นเป็นตัวเกณฑ์หลักมันมีความแปรผันได้ง่ายมากเพราะว่าเรามีการรีฟันได้เรามีการแบบทดลองเล่นและที่สำคัญเนี่ยแหละตัวแปรสำคัญคือแม่งมีเกมพาสซึ่งเกมพาสเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันเป็นการเข้ามานับสมมุติคุณอยากเข้าไปลองเกมพาสเนี่ยสมมติมี100 ล้านคนแล้วทุกคนก็มีอยู่แล้วสมัครเมมเบอร์อยู่แล้วก็แปลว่าคุณอาจจะได้ยอดผู้เล่น100 ล้านนะแต่90 ล้านก็อาจจะไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจความหมายไหมมันเป็นการที่เหมือนเกมเปิดเล่นฟรีนึกภาพเปรียบเทียบเกมเปิดเล่นฟรีก็ได้แต่ส่วนมากเกมเปิดเล่นฟรีเป็นมัลติเพลเยอร์ใช่ไหมเกมเปิดเล่นฟรีเนี่ยวันแรกๆมันจะบูมมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาวางกลยุทธ์ไว้อยู่แล้วแต่แน่นอนพอผ่านไป3เดือน6เดือนยอดมันจะตกดรอปลงมาเป็นเรื่องปกตินะเขาก็จะรู้แล้วว่าโอเคฐานแฟนจริงๆเขามันประมาณนี้เขาก็จะพัฒนาอัปเดตแพทช์อะไรต่อไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับแต่ทีนี้พอมันเป็นเกมแบบเนื้อเรื่องเนี่ยเขาขายเกมไม่ได้เอาง่ายๆเขาขายเกมแล้วก็ยอดมันน่าเกลียดมากเช่นสมมติว่าขายได้ 200,000 copy มึงก็ไปโชว์ขาย 200,000 copy 200,000 copy เนี่ยแม่งสู้ไอ้ Oblivion Remaster Day 1ที่ผู้เล่นเข้าเล่นพร้อมกันภายในวันแรก24 ชั่วโมงไม่ได้นะ24 ชั่วโมง Oblivion เนี่ยต้องซื้อเท่านั้นด้วยนะรีฟันไม่รีฟันไม่ว่ากันแต่ว่าภายใน24 ชั่วโมงผู้เล่นแม่ง 200,000 ข้ามวันก็ยังคงนิ่งอยู่แปลว่าเขารีฟันไม่ได้ละเพราะมันเกิน2 ชั่วโมงใช่ป่ะคือแปลว่าเป็นผู้เล่นแบบเรียลจริงๆที่เป็นผู้เล่นจับต้องได้จริงๆเป็นออร์แกนิกดังนั้นเกมพาสก็เป็นตัวแปรแต่สุดท้ายเราจะเอาเรื่องของเกมพาสมาเป็นข้ออ้างไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมล่าสุดเนี่ยเกมประสบสำเร็จเยอะแยะเลยที่ออกมาแล้วก็มาพูดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น Expedition 33 ก็บอกว่าเฮ้ยเกมของเราเนี่ยมีอยู่ในเกม Pass Xbox นะแต่ว่าก็ขายดีเห็นปะคือผมลองเล่นใน Xbox เว้ยแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนลองเล่นใน Xbox ซึ่งจริงๆเนี่ย
คุณสามารถเล่นใน Xbox ไปเรื่อยๆจนจบเลยก็ได้นะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากแบบต้องการเอาตัว Deluxe Edition ต้องการไปซื้อสกินอะไรแบบเนี้ยคือหลายคนก็ไปซื้อตัวเต็มว่ะผมเจอคนเยอะมากเลยที่ก็ลองเล่นแล้วก็แบบชอบก็เลยไปซื้อตัวเต็มเลยไอ้เหี้ยมึงคิดดูว่าเกมมันทำได้ขนาดนั้นอ่ะอันนี้คือเรียกว่าเกมที่ประสบความสำเร็จนะและอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนได้ตีกรอบให้มันเป็นเหตุการณ์สำคัญทางวัฒนธรรมคำชมก่อนเปิดตัวส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นไปที่รูปแบบการเล่นแต่เน้นไปที่ Sound of Midnight พยายามทำสิ่งที่เรียกว่าเพลงสรรเสริญหรือเรียกว่าเอาง่ายๆเป็นการยัดวัฒนธรรมหรือว่าเป็นการเมืองรูปแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมของคนผิวสีทางตอนใต้โคตาคุได้อธิบายเกมนี้ไว้ว่ามันยอดเยี่ยมและปรบมือให้กับธีมและอารมณ์ของเกมแม้ว่าเขาจะยอมรับว่าการต่อสู้นั้นซ้ำซากและน่าเบื่ออันนี้คือปัญหานะเพื่อนๆก็คือสื่อหลายสื่อรวมถึงสื่อใหญ่ด้วยนะสื่อใหญ่ๆเนี่ยคุณไปเปิดดูได้ไม่ว่าจะใน Metacritic หรือว่าจะไล่ตามสื่อที่คุณอยากจะเช็คเลยแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมนี้เข้าไปคุณจะเห็นว่าเขาให้คะแนนสูงมากส่วนใหญ่สื่อที่สากลเนี่ย7 8 9ทั้งนั้นเลย9กว่าก็มีนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆแม่งไม่ใช่เพราะเกมดีไอ้เฮียแม่งเป็นการให้คะแนนที่ไม่ได้ให้เพราะเกมสนุกหรือไม่สนุกแล้วอะแต่เหตุผลที่ให้คือมันเป็นการสนับสนุนวัฒนธรรมของคนผิวสีของคนทางตอนใต้มันเป็นการทำให้เกิดความหลากหลายแม่งกลายเป็นโหมดให้คะแนนพวกนี้มาแล้วคือในรีวิวมันก็เขียนยอมรับเองด้วยนะว่าเกมก็มีระบบการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะไม่แปลกใหม่ซ้ำซากจำเจอยู่บ้างแต่มึงยังให้คะแนนดีได้เชี่ยนี่คือมันไม่ใช่การรีวิวเกมแล้วคุณเก็ตไหมคือมันเป็นการรีวิวเกมที่มีอ g e n d a มากน้อยใช่ป่ะมันเป็นการรีวิวไปในเชิงนโยบายแล้วว่าเกมนี้ออกมาเดี๋ยวแมคานิกเกมเพย์เอาไว้ก่อนเป็นแค่อาจจะเป็นแค่การให้คะแนนข้อ3ข้อ4ข้อ5ส่วนข้อ1ข้อ2ที่สำคัญเนี่ยเราดูเรื่องนโยบายก่อนเลยดูเรื่องความหลากหลายก่อนเลยอันนี้มันเป็นเรียกว่าบาดแผลที่มันกัดกินมานานแล้วนะครับคือผมเชื่อว่าตัวเกมเองหรือว่า Sweet Baby Inc เองก็ตามเนี่ยเขาทำให้เกมมันแบบต่ำตมขนาดนี้ไม่ได้นานเว้ยแต่กลายเป็นว่าเอาจริงๆเลยมันถูกพุชจากสื่อใหญ่นะสื่อใหญ่เขาเล่นด้วยแล้วก็อุ้มกันมานานแล้วเกมเหล่านี้คุณไปดูได้ในสื่อใหญ่หรือว่าในคอนเทนต์ของตามสื่อกระแสหลักต่างๆเขาก็จะเชียร์มาต่อเนื่องนะจนช่วงนี้ถึงค่อยเงียบนะเพราะโดนด่าเยอะแล้วบางเจ้าก็ปิดไปล่าสุดไอ้โพลีกอนปิดไปโคตาคุนี่บอกก็ด่ากับเกมเมอร์จนโดนไล่ออกก็คือโคตาคุบอกก็คือไอ้คนที่บอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนั่นแหละที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับดังนั้นเนี่ยอีกบาดแผลหนึ่งของเกมนี้ที่มันทำให้ความน่าสนใจเรื่องของธีมโกธิกหรือว่าการออกแบบดีไซน์ฉากstop motion อาร์ตงานอาร์ตต่างๆรวมถึงไอตัวการดีไซน์สัตว์ประหลาดมันแทบจะไม่เหลือมันแทบจะเวทน้ำหนักสู้กับสิ่งที่มันเป็นปัญหาไม่ได้ซึ่งอีกปัญหาใหญ่ๆนั่นคือเรื่องของการมีอยู่ของ Sweet Baby Inc ในเกมนี้นะครับผมเขาก็เข้ามามีส่วนร่วมจริงแบบที่เพื่อนๆทราบกันเลยสามารถเปิดเช็คในเว็บไซต์ได้ซึ่งถึงแม้ปัจจุบันเขาจะลบออกไปแล้วก็สามารถหาได้ในโลกอินเทอร์เน็ตอีกไม่ยากนะครับเพื่อนๆและส่วนต่อมาคือเป็นเรื่องที่ผมเคยทำไปในน่าจะเป็นเดือนก่อนหรือ2เดือนก่อนเป็นเรื่องของคุณเคที่โรบินสันหรือว่าพิกาชูริต้าAKA นามสมมุติของเขาเป็นผู้จัดการชุมชนออนไลน์คือเป็นการดูแลเซอร์วิสออนไลน์ของเกมนี้ Sound of Midnight นะเหมือนอดีตจะทำงานกับ Sweet Baby Inc ด้วยนะแต่โอเคเขาออกมาดูแลเกมนี้เป็นหลักใช่ไหมแล้วก็มีประเด็นว่าเขาเคยโพสต์ว่าเขาเกลียดเกมเมอร์นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตพอสมควรซึ่งตอนหลังเขาก็มาอธิบายแล้วก็แก้ต่างแล้วนะว่าจริงๆก็แบบเหมือนโพสต์ด่าพวกที่ชอบมาคุกคามอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วนะก็เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นงั้นจริงๆก็ได้เขาอาจจะโดนคุกคามจนแบบก็ต้องออกมาฟาดงาบ้างเพราะว่าแต่ที่มาที่ไปมันคือมึงทำเกมสไตล์นี้ไงแล้วเกมเมอร์มันไม่ชอบอยู่แล้วใครอยากดูในเรื่องของคุณพิกาจูริต้าก็ย้อนดูคลิปเก่าผมได้นะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เปิดตัวมา1เดือนเนี่ย Sound of Midnight ก็หายไปจากบทสนทนานะครับเป็นอีก1เศษซากความล้มเหลวแล้วกันที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2025 นี้แล้วก็คิดว่าน่าจะยังโผล่มาอีกนะเพราะว่าตอนนี้ Sweet Baby Inc เขาจะไม่ได้ออกตัวเต็มตัวนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนแบบเขาเตรียมมานานแล้วแล้วก็มีการเข้าไปร่วมเขียนบทหรืออะไรแบบเต็มตัวด้วยนะครับแล้วก็ออกมาประมาณนี้คือ
คือคุณจะสังเกตอยู่ว่าผมเข้าใจนะว่ามันจะน่าจะมีคนสงสัยว่าบางทีเรารู้สึกไหมว่าเกมที่ประสบความล้มเหลวเหล่านี้ผมเคยนั่งคิดคนเดียวนะว่าเฮ้ยมันหรือว่าจริงวะที่แฟนๆเกมไม่ชอบหรือแบนหรือว่าแบบมันเป็นกระแสมาแล้วพอทุกคนก็ชี้เป้าล่าแม่มดกันใช่ไหมว่าไอ้เกมนี้มันโวกนะเกมนี้มันมีส่วนร่วมของ Sweet Baby Inc นะแล้วเราก็แบนเลยแล้วเราก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมเคยคิดนิดนึงว่าเอ้ยมันมีส่วนไหมวะแล้วก็ลองแบบพยายามทำให้ตัวเองตกผลึกแล้วก็ค้นหาข้อมูลเอาตัวเองเข้าไปลองเข้าไปเล่นไปอะไรดูผมได้พบความเป็นจริงว่าจริงๆแล้ววิดีโอเกมมันเป็นศาสตร์ที่มันไม่ต่างจากอาหารเลยอะผมก็เลยชอบเปรียบเทียบกับการกินอาหารนะมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถจะชักจูงหรือแบบหลอกกันได้เว้ยเชื่อไหมว่าบางเกมที่ประสบความสำเร็จอย่าง Expedition 33เนี่ยมึงเชื่อไหมว่ามีคนไม่ชอบเชื่อผมปะ แต่ไม่ชอบในที่นี้ไม่ได้แปลว่ารู้สึกว่าเกมห่วยเกลียดเกมนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ไม่ชอบประมาณว่าอาจจะไม่เข้าเส้นอาจจะแบบเล่นแล้วก็สนุกดีแต่แบบไม่ได้ติดมากไม่ได้อินแบบเฮ้ยกูต้องเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่บางคนก็จะอินมากติดมากเลยมันแล้วแต่มันแบบนานาจิตตังมากซึ่งผมเลยบอกว่ามันเหมือนอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเมนูที่ทุกคนแบบยอดนิยมกันในคนสัก 5% เขาอาจจะไม่ชอบซึ่งเขาไม่ผิดด้วยนะ ไอ้ตรงเนี้ยก็เหมือนกันกับอย่างเกม Sound of Midnight เนี่ยผมคิดว่าทุกคนสามารถแบบไปลองเล่นและสัมผัสได้และหลายๆครั้งก็จะเจอความรู้สึกที่ว่ามันก็ดีนะซึ่งแม่งไม่พอและไอ้คำว่ามันก็ดีอ่ะมันเป็นแค่หนึ่งแคตตากรีในปัญหาของเกมจะประสบความสำเร็จมันต้องไม่ใช่แบบก็แค่ดีก็แค่ได้มาตรฐานก็พอเล่นได้ก็ไม่แย่นะคือถ้ามีคำเหล่านี้นะเว้ยคือแม่งเป็นปัญหาละแม่งเรื่องใหญ่ เพราะเกมที่อยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ยมันต้องเกินขีดมาตรฐานขึ้นไปพอสมควรเรียกว่าผู้เล่นเล่นแล้วแบบโคตรดีมันต้องมีจุดโคตรดีสักจุดที่แบบคุณสัมผัสมันได้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องวิธีการเล่าเพลงประกอบก็ได้ภาพแมคานิกรูปแบบการเล่นและสิ่งที่มันควรจะใส่ใจที่สุดมันก็คือต้องเป็นเกมเพลย์เพราะว่ามันคือวิดีโอเกมซึ่งคุณลองย้อนกลับไปดูได้ในทุกๆเกมของที่ Sweet Baby Inc ทำหรือว่ายูบิก็ได้หรือเกมที่มันโวกหรือโดนด่าหรือเกมเจ๊งไปต่างๆนานาเนี่ยไอเรื่องความโวกการออกแบบตัวละครน่าเกลียดหรืออะไรที่แฟนๆโจมตีกันอะมันเป็นปัจจัยเสริมนะทุกคนมันไม่ใช่ปัจจัยที่แบบจะทำให้ทั้งโลกแม่งมารวมกันแบนได้อะแต่สิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสและเป็นจุดชี้ชะตาความเป็นอยู่เกมนั้นนะแม่งคือเกมเพลย์นะเว้ยแล้วไม่ค่อยมีใครแบบสนใจเวลารีวิวอะเกมเพลย์มันอยู่แค่หัวข้อเดียวเองอะ ซึ่งผมว่าแม่งสำคัญสุดเลยในวิดีโอเกมอะอย่างกราฟิกอะไอ้เฮียท่านสมัยก่อนกราฟิกไม่ดีแล้วอุตสาหกรรมเกมมันโตมาได้ไงอะสมัยนี้เกมกราฟิกดีก็ไม่ได้แปลว่าจะประสบสำเร็จเกมเพลย์แม่งคือหัวใจอะมันเหมือนคุณตักอาหารเข้าปากชิมรสชาติมันก็คือหัวใจอะแล้วก็วัตถุดิบการปรุงการตกแต่งจานราคาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องตามมานึกออกปะ เพราะฉะนั้นมันมีส่วนผสมของหลายๆอย่างในเกมหนึ่งอ่ะแต่ว่าผมอ่ะได้รู้สึกและสัมผัสเล็งเห็นชัดมากสำหรับเกมหลายๆเกมที่เจ๊งไปแล้วก็ถูกแปะป้าย Sweet Baby Inc ถูกแปะป้ายเกมที่ต่อสู้กับเกมเมอร์เกสเกมที่ต่อสู้กับผู้เล่นทะเลาะกันแม่งมีเรื่องเดียวเลยอ่ะคือเกมเพลย์แม่งไม่ดีแล้วคุณอาจจะสงสัยอีกว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมพี่ว่าจะมีเกมที่ออกมาแบบประมาณเนี้ยแล้วก็เฮ้ยเดินทำเกมเพลย์มาดีแล้วก็แฟนๆชอบก็เลยยอมเล่นเอาความรู้สึกผมเลยนะถ้าตอบไวๆเลยผมจะบอกว่ายากเหตุผลมันคืออะไรรู้ปะเพราะว่าวิดีโอเกมเหล่านี้มันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานเหมือนคนทำงานอาร์ตวาดรูปดีไซน์หรือว่าทำกับข้าวก็ตามที่ผมจะบอกก็คือการที่คุณจะออกแบบเกมเพลย์หรือทำอะไรที่มันดีออกมาจริงๆจนคนเล่นสัมผัสได้คุณอยู่ห่างจากสตูดิโอจากคนผลิตเกมเนี่ยแม่งไม่รู้กี่หมื่นไมล์กี่หมื่นกิโลอ่ะข้ามโลกข้ามทวีปกันเนี่ยแต่คุณยังสัมผัสได้ว่าเขาอยากจะส่งมอบอะไรให้คุณสิ่งที่ต้องมีคือความรักความใส่ใจต่อผู้เล่นเว้ยวิดีโอเกมไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าถูกสร้างมาโดยคนที่ไม่ชอบคนเล่นมึงนึกถึงเวลามึงกินข้าวฝีมือแม่ดิหรือฝีมือเมียก็ได้บางทีมันไม่ได้สวยหรูนะแต่แบบมึงหารสชาติแบบเนี้ยจากที่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะคุณสังเกตดูแบ็กกราวด์ของเกมที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาสร้างจากความรักหนึ่งคือต้องรักอาชีพตัวเองก่อนสองรักเกมที่ตัวเองทำพอมันส่งทอดลงไปมันเป็นเครือข่ายที่ทั้งทีมงานเดฟเขารักกันแล้วก็ถ่ายทอดอนุภาพเนี้ยลงไปในเนื้อหา
มันก็กลายเป็นความใส่ใจความละเอียดจนมันดีมากๆจนสิ่งนี้แม่งอบอวลอยู่ในเกมหนึ่งและส่งต่อมาจนถึงคนเล่นสรุปง่ายๆก็คือไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาโดยนโยบายหรือการที่เกลียดชังผู้เล่นแล้วมันจะดีเว้ยสรุปง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสรุปการจากไปของ Sound of Midnight อีกหนึ่งเกมจาก Sweet Baby Inc นะครับขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับและอย่าลืมรักษาสุขภาพกันมากๆแล้วก็แบ่งร้ายคนคุณรักด้วยนะครับสนับสนุนผมง่ายๆในการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆทางด้านล่างนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดๆไปของ Talk Control นะครับสำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม